ตอนที่ 6 ดอกบัวผู้ต่ำต้อย ในเย็นวันเดียวกันนั้นหลังจากที่บัวแยกกับออกัสและขายของในตลาดเสร็จเรียบร้อยเธอเร่งมือเก็บของพร้อมกับตรงไปยังโรงเรียนของจ๊ะจ๋าทันทีเมื่อหญิงสาวมาถึงโรงเรียนเธอเริ่มรู้จักเส้นทางมากขึ้นแล้วหลังจากวันก่อนไม่รอช้าบัวก็เดินมุ่งตรงไปยังสนามเด็กเล่นที่เด็กน้อยชอบเล่นประจำในเวลาต่อมาอ้าวจ๊ะจ๋าพี่สาวมาแล้วค่ะเก็บกระเป๋าเร็วครูประจำชั้นของเด็กน้อยพูดขึ้นเมื่อหันมาเห็นบัวซึ่งกำลังเดินเข้ามาในขณะที่จ๊ะจ๋าเองก็กำลังรีบเก็บกระเป๋าอย่างไว ทำไมรีบแบบนั้นล่ะจ๊ะพี่ไม่ได้หนีไปไหนซะหน่อยบัวพูดติดตลกเมื่อเห็นเด็กน้อยตรงหน้ากำลังรีบเก็บกระเป๋าสุดๆพร้อมทั้งยืนมองเธอด้วยความเอ็นดูก็จ๊ะจ๋าดีใจนี่คะวันนี้พี่บัวมาเร็วจ๊ะจ๋าตอบกลับน้ำเสียงดีใจยิ้มแย้มจนแก้มปริเมื่อเก็บกระเป๋าเสร็จเธอก็รีบวิ่งเข้ากอดพี่สาวทันทีแหมพอพี่บัวมาทิ้งครูไว้เลยนะครูประจำชั้นพูดแกล้งหยอกเด็กน้อยแฮ่งั้นหนูกับน้องกลับก่อนนะคะคุณครูหญิงสาวกล่าวลาครูประจำชั้นก่อนจะเดินออกจากโรงเรียนเพื่อไปทานไอศครีมร้านประจำกันต่อทันทีที่ทั้งคู่มาถึงร้านก็เข้าไปนั่งโต๊ะมุมเดิมที่ทั้งสองเคยนั่งกันวันแรกที่มาจ๋าไม่เบื่อไอศครีมบ้างเหรอคะบัวถามในขณะที่จ๋ากำลังทานไอศครีมอย่างอร่อยไม่เบื่อเลยค่ะจ๋าชอบไอศครีมแต่ก็สู้ดอกบัวเชื่อมของพี่บัวไม่ได้อยู่ดีเด็กน้อยตอบกลับในขณะที่บัวลูบศีรษะเธอเบาๆงั้นวันหลังพี่จะเอามาให้อีกนะคะวันนี้ทำขายหมดเลยบัวพูดเสียงปนเศร้าเสียดายแทนเด็กน้อยที่ไม่ได้ทานขนมแสนอร่อยฝีมือเธอได้ค่ะจ๋าอยากกินขนมฝีมือพี่บัวอีกเด็กน้อยตอบกลับก่อนที่จะสังเกตเห็นว่าไอศครีมในถ้วยบัวละลายเกือบหมดแล้ววันนี้พี่บัวไม่ชอบไอศครีมหรอกคะละลายหมดแล้วจ๋าทักขึ้นในขณะที่บัวกำลังเขี่ยไอศครีมในถ้วยไปมาชอบสิจ๊ะแต่พี่อยากกินของจ๋ามากกว่าบัวตั้งสติได้เธอจึงทำท่าเป็นว่าแกล้งหยอกเด็กน้อยเพื่อกลบเกลื่อนความเศร้าจากข่าวร้ายที่เจอมาในวันนี้พี่บัวเด็กน้อยหน้ามุ้ยเมื่อหญิงสาวตักไอศครีมในถ้วยไปช้อนหนึ่งฮ่าของจ๋าอร่อยกว่าของพี่อีกนะเนี่ยชอบแกล้งจ๋าตลอดเลยเด็กน้อยพูดเชิงงอนโอ้ไม่แกล้งละมาเดี๋ยวพี่ป้อนให้นะคะเธอง้อจ๋าโดยการป้อนไอศครีมให้เด็กน้อยก็อ้าปากรับโดยดีเมื่อทั้งคู่ทานไอศครีมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วบัวก็พาจ๋ากลับบ้านตามเดิมในขณะนั่งอยู่บนแท็กซี่นั้นเด็กน้อยนอนซบลงตรงตักบัวพลางหลับตาฮัมเพลงไปด้วยทำไมวันนี้อารมณ์ดีจังคะบัวถามพร้อมกับโน้มตัวลงลูบศีรษะเธอเบาๆด้วยความเอ็นดูจ๋าอารมณ์ดีทุกวันละค่ะถ้ามีพี่บัวอยู่ด้วยเด็กน้อยแหนหน้าขึ้นตอบด้วยสีหน้ายิ้มมีความสุขพี่ก็มีความสุขทุกครั้งเลยที่ได้เจอจ๋าหญิงสาวยิ้มตอบพลางหยิกแก้มเด็กน้อยเบาๆอยากกลับไปเป็นเด็กอีกจังจะได้ไม่ต้องกังวลกับอะไรทั้งนั้นบัวพึมพำในใจในขณะที่นั่งฟังจ๋าฮัมเพลงอยู่อย่างนั้นเมื่อทั้งคู่มาถึงบ้านผู้สิตาอย่างปลอดภัยก็ได้เข้าไปข้างในทันใดนั้นทั้งคู่เห็นว่าผู้สิตากำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวอย่างขยันขันแข็งส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปถึงหน้าบ้านพร้อมทั้งมีแม่บ้านคนหนึ่งซึ่งหญิงสาวจ้างมาช่วยทำความสะอาดบ้านเป็นครั้งคราวกำลังเก็บของจนเลิกงานพอดีคุณผู้สิตาขาคุณจ๋ากลับมาแล้วค่ะป้าแม่บ้านตะโกนบอกเจ้านายที่กำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวทันใดนั้นเองเมื่อผู้สิตาได้ยินเช่นนั้นก็ได้เดินออกมาจากห้องครัวเพื่อต้อนรับทั้งสองคนทันทีงั้นป้าขอตัวกลับก่อนนะคะเธอกล่าวลาเมื่อทำงานเสร็จทั้งสองผู้ที่เพิ่งมาถึงก็ได้สวัสดีป้าแม่บ้านก่อนเธอจะเดินออกจากบ้านไปในเวลาต่อมาวันนี้มากันเร็วดีนะฉันกำลังทำกับข้าวอยู่พาจ๋าไปนั่งดูทีวีตรงห้องนั่งเล่นก่อนสิผู้สิตาหันพูดกับบัวในชุดที่สวมผ้ากันเปื้อนดูแปลกตาว้าวคุณแม่ทำกับข้าวอะไรคะเดี๋ยวจ๋าช่วยเดี๋
เด็กน้อยผู้มีน้ำใจพูดจบก็วิ่งเข้าไปในครัวทันทีถึงแม้แม่ของเธอจะตะโกนห้ามแล้วก็ตามทันใดนั้นเองไม่ทันไรก็มีเสียงดังขึ้นตุบเพลงโอ้ยงังงังงังเด็กน้อยร้องไห้เสียงดังสนั่นเธอทำจานที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทำกับข้าวหล่นลงบนพื้นในขณะที่เธอพยายามจะหยิบจานเพื่อมาตักข้าวในหม้อแต่โชคดีที่ไม่โดนเศษกระเบื้องบาดแค่ตกใจเสียงจานหล่นเท่านั้นทันใดนั้นเมื่อหญิง2 คนที่อยู่ด้านนอกได้ยินเสียงดังขึ้นในครัวพวกเธอก็รีบเข้าไปดูทันทีพร้อมกับเห็นเด็กน้อยนั่งร้องไห้อยู่ใกล้ๆจานที่แตกเป็นสิ่งเสียงเต็มพื้นจ้าเจ็บไหมลูกหญิงสาวผู้เป็นแม่เอ่ยถามในขณะที่เธอยืนตกใจทำอะไรไม่ถูกอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งบัวที่เดินตามมาติดๆได้เห็นเข้าน้องจ้าเธออุทานเสียงดังก่อนที่จะรีบเข้าไปเพื่อจะช่วยน้องที่นั่งร้องไห้อยู่กับพื้นแต่ทว่าเธอห่วงเด็กน้อยจนไม่ทันดูเลยโดนเศษกระเบื้องตำเท้าเข้าโอ๊ยบัวอุทานออกมาเสียงดังด้วยความเจ็บก่อนที่จะล้มลงนั่งข้างๆกันบัวเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ระวังเลยเนี่ยภูสิตาที่ก่อนหน้านี้ยืนนิ่งด้วยความตกใจอยู่ตรงทางเข้าครัวเมื่อเธอเห็นบัวล้มลงจึงรีบเข้ามาดูหญิงสาวนั่งลงจับเท้าบัวที่โดนบาดอย่างอ่อนโยนเพื่อที่จะหยิบเศษกระเบื้องออกจากเท้าให้เธอคุณไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูไม่เจ็บเท่าไหร่บัวพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเจ็บแปลบๆในขณะที่ภูสิตาพยายามจะดึงเศษกระเบื้องชิ้นน้อยออกจากเท้าของเธอนี่อยู่นิ่งๆสิเดี๋ยวมันก็เข้าไปลึกกว่าเดิมหรอกหญิงสาวพูดขึ้นเสียงดุในขณะที่ค่อยๆดึงเศษกระเบื้องออกในเวลาเดียวกันจ๋าก็ได้หยุดร้องทันทีพร้อมทั้งเข้ามาดูแผลของบัวด้วยนะขอบคุณนะคะบัวเอ่ยขอบคุณด้วยความจริงใจในขณะนั้นเองเมื่อภูสิตาได้ยินเช่นนั้นเธอก็ได้แงนหน้าขึ้นทั้งคู่สบตากันเพียงครู่หนึ่งพี่บัวเจ็บมากไหมคะจ๋าถามขึ้นทั้งคู่ก็ได้เปลี่ยนความสนใจมาที่เธอแทนอ้าวจ๋าหยุดร้องไห้แล้วหญิงสาวผู้เป็นแม่พูดขึ้นด้วยความแปลกใจในขณะที่คนเจ็บหันมองแล้วหัวเราะเด็กน้อยเบาๆที่นั่งมองแผลบัวอยู่ด้วยความกังวลแทนเจ้าตัวจ๋าไม่ได้เจ็บอะไรเลยค่ะพี่บัวเจ็บกว่าอีกนะเด็กน้อยพูดขึ้นในขณะที่ยังมีคราบน้ำใจอยู่เต็มแก้มทั้งสองข้างพี่ไม่เจ็บหรอกค่ะแต่เมื่อกี้เห็นน้องจ๋าร้องไห้พี่เจ็บกว่าอีกนะบัวพูดพร้อมกับลูบศีรษะน้องด้วยความเอ็นดูงั้นจ๋าไม่ร้องไห้แล้วค่ะพี่บัวจะได้ไม่เจ็บอีกเด็กน้อยพูดขึ้นด้วยความไร้เดียงสาในขณะที่ภูสิตาหันมองทั้งคู่ด้วยความอิ่มใจที่เห็นลูกสาวของเธอหยุดร้องไห้ได้เองจ๋าไปรอข้างนอกก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่กวาดเศษจานก่อนแล้วจะทำแผลให้พี่บัวด้วยหญิงสาวผู้เป็นแม่พูดขึ้นในขณะที่บัวมองแผลตัวเองด้วยความเจ็บแต่ก็ไม่กล้าแสดงออกมาได้ค่ะพี่บัวอย่าเป็นอะไรนะคะลูกสาวเชื่อฟังคุณแม่ทันทีเธอมองพี่สาวด้วยสายตาเป็นห่วงก่อนที่จะเดินออกจากห้องครัวไปในเวลาต่อมาในขณะนั้นเองภูสิตาก็ได้ช่วยพยุงบัวขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ซะตัวหนึ่งพร้อมกับกวาดเศษจานไปทิ้งจนหมดพร้อมกับหยิบกล่องปฐมพยาบาลเพื่อทำแผลให้คนเจ็บหนูทำเองได้ค่ะหญิงสาวปัดด้วยความเกรงใจเมื่อเธอนั่งอยู่บนที่สูงกว่ายิ่งทำให้เธอรู้สึกขัดเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอกเธอจะทำเองได้ไงแผลก็ลึกใช้ได้อยู่นะภูสิตาพูดพร้อมกับก้มลงทำแผลให้เธอต่อขอบคุณนะคะคุณภูสิตาเธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาด้วยเพราะเกรงใจที่ต้องให้นักการเมืองสาวยอดนิยมมาทำแผลให้ฉันอยากชดเชยให้เธอน่ะภูสิตาพูดขึ้นขณะที่เธอกำลังพันแผลให้บัวชดเชยอะไรกันคะก็เรื่องที่ฉันช่วยให้เธอขายของหน้าสภาไม่ได้นะสิทั้งที่เธอคอยช่วยเรื่องจ๋าแท้ๆภูสิตาแงนหน้าขึ้นพูดก่อนที่จะก้มลงไปพลันแผลต่อเรื่องแค่นี้เองคุณไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกค่ะหนูไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยแค่อยากเป็นเพื่อนเล่นกับน้องแค่นั้นเองบัวพูดขึ้นพร้อมกับเผยรอยยิ้มด้วยความจริงใจเมื่อภูสิตาทำแผลให้บัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอก็ลุกขึ้นยืนมองหน้าบัวอยู่ครู่หนึ่งมีอะไรหรือเปล่าคะ
บัวถามขึ้นด้วยความแปลกใจเมื่อเห็นภูสิตายืนจ้องหน้าเธอนี่คงเป็นโชคดีของจ๋าจ๋านะ ที่ได้เจอคนดีๆแบบเธอ ค่ะ บัวยิ้มก้มหน้าลงด้วยความเขินอายเมื่ออีกคนชมเธออย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยทันใดนั้นเองเสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นจ๋าจ๋าที่รออยู่ด้านนอกห้องครัวเปิดหน้าต่างออกดูเป็นใครก่อนที่เธอจะเดินเข้ามาในครัวด้วยใบหน้าเซ็งๆคุณแม่คะลุงอาทิตย์อยู่หน้าบ้านค่ะถือของมาเยอะเลยจ๋าจ๋าพูดกับคุณแม่เมื่อภูสิตาได้ยินเช่นนั้นเธอก็ได้เดินออกไปที่ประตูรั้วหน้าบ้านก่อนที่ทั้งสองคนที่เหลือจะเดินตามออกไปเด็กน้อยเดินจูงมือบัวที่เท้าเจ็บอยู่ในขณะนั้นเองชายหนุ่มกำลังถือของเยอะแยะลงจากรถในมือเต็มไปด้วยของฝากและของเล่นของจ๋าจ๋าในขณะนั้นบัวซึ่งเดินตามภูสิตาออกมาทีหลังก็ได้ไปเปิดประตูรั้วให้ในเวลาต่อมาแต่เมื่อเขาได้เจอหน้าบัวเขากลับมีสีหน้าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักยิ่งเห็นจ๋าจ๋ายืนจูงมือเธออยู่อย่างนั้นต่อมอิจฉาก็เริ่มทำงานเดี๋ยวหนูเปิดประตูให้ค่ะบัวพูดก่อนจะเดินไปเปิดประตูทั้งที่เท้าตัวเองยังเจ็บเมื่ออาทิตย์เห็นบัวที่กำลังเดินมาที่ประตูรั้วเขาแสดงสีหน้าไม่พอใจออกมาเล็กน้อยแต่ก็ไม่มีใครสังเกตได้มีเพียงจ๋าจ๋าเท่านั้นที่เห็นสีหน้านั้นจากชายหนุ่มขนอะไรมาเยอะแยะคะเนี่ยหญิงสาวทักทายพอดีผมไปดูการค้าขายในตลาดที่เวียดนามมาครับของดีราคาถูกเยอะมากเลยซื้อมาฝากคุณกับน้องจ๋าจ๋าแต่ไม่คิดว่าจะมีคนอื่นอยู่ด้วยนะครับอาทิตย์พูดในขณะขนของเสร็จพร้อมทั้งหันไปหาบัวที่ยืนอยู่ข้างประตูรั้วบัวรู้ตัวดีว่าอาทิตย์จะสื่อถึงอะไรเธอจึงก้มหน้าลงด้วยความเจียมตัวบัวเขาไปรับจ๋าจ๋ามาจากโรงเรียนนะคะนี่ฉันก็ทำกับข้าวเอาไว้เสร็จแล้วคุณมาทานด้วยกันสิคะหญิงสาวเจ้าของบ้านเอ่ยปากชวนในขณะที่เขากำลังถือของเดินเข้าไปในบ้านในขณะนั้นเองชายหนุ่มก็ได้สังเกตเห็นแผลที่เท้าบัวเข้าอ้าวแล้วนั่นเท้าไปโดนอะไรมาล่ะอ๋อพอดีเหยียบเศษจานมาค่ะดอกบัวพูดพร้อมก้มดูแผลตัวเองด้วยรอยยิ้มแห้งๆจ๋าจ๋าทำจานหล่นแตกบัวไปช่วยไว้เลยรับเคราะห์แทนซะงั้นภูสิตาพูดพร้อมลูบศีรษะลูกสาวที่ยืนอยู่ข้างๆเบาๆด้วยความเอ็นดูเมื่ออาทิตย์ได้ยินเช่นนั้นเขาไม่ตอบอะไรกลับไปเพียงแต่พยักหน้าเป็นอันเข้าใจก็เท่านั้นหลังจากนั้นทุกคนก็เดินเข้าบ้านไปเพื่อจัดอาหารวางบนโต๊ะให้อยู่ในสภาพที่พร้อมคานส่วนเด็กน้อยก็ไปนั่งดูการ์ตูนรออยู่ที่ห้องนั่งเล่นอีก3 คนที่เหลือก็อยู่ด้านหน้าที่โต๊ะอาหารกันในขณะที่จัดโต๊ะกันอยู่นั้นบัวกำลังจะเข้าไปหยิบกับข้าวที่ภูสิตาทำในครัวออกมาเพื่อจัดวางไว้บนโต๊ะแต่เธอก็เกิดเท้าพลิกเพราะเจ็บแผลโอ๊ยบัวอุทานด้วยความเจ็บและล้มลงและจ๋าจ๋าได้ยินเสียงเข้าจึงออกมาดูพี่บัวเจ็บไหมคะจ๋าจ๋ารีบวิ่งเข้ามาดูด้วยความเป็นห่วงอาทิตย์ก็เช่นกันในขณะเดียวกันนั้นภูสิตาเมื่อได้ยินเสียงบัวล้มเธอจึงวางของทุกอย่างลงบนโต๊ะพร้อมทั้งเข้าไปช่วยทันทีบัวเดินเอาท่าไหนเนี่ยมาลุกขึ้นสิงสาวพยายามพยุงตัวบัวขึ้นส่วนอาทิตย์เองก็ได้เข้ามาช่วยอีกทีมาครับผมช่วยด้วยทั้งคู่พยุงตัวบัวไปนั่งบนเก้าอี้ที่โต๊ะอาหารเธอนั่งเนี่ยเดี๋ยวฉันกับคุณอาทิตย์ทำเองค่ะภูสิตาพูดจบก็เดินเข้าไปเอากับข้าวในครัวมาจัดวางบนโต๊ะจ๋าจ๋าที่นั่งอยู่ใกล้บัวก็ช่วยเธอจัดอาหารบนโต๊ะไปด้วยโหน้องจ๋าจ๋าเก่งจังเลยครับช่วยลุงจัดโต๊ะด้วยจ๋าจ๋าช่วยมี่บัวค่ะพี่บัวขาเจ็บอยู่เด็กน้อยตอบเสียงใสแบบเด็กน้อยไร้เดียงสาแต่เด็กโกหกไม่เป็นเธอตอบแบบตรงไปตรงมาไม่ได้คิดอะไรในขณะที่อาทิตย์ไม่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็น่าเสียทันทีบัวเองก็พูดอะไรไม่ถูกเลยทีเดียวเมื่อทั้ง4 คนจัดโต๊ะอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็นั่งประจันที่กันยกเว้นบัวทะลุขึ้นทันทีเมื่อทุกคนกำลังนั่งลงเสร็จแล้วงั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะอ้าวเดี๋ยวสิอยู่กินข้าวด้วยกันก่อนจะรีบไปไหนภูสิตารั้งบัวเอาไว้ในขณะที่บัวกำลังก้มหยิบกระเป๋าที่เก้าอี้ของเธอพอดีหนูต้องรีบกลับห้องทำรายงานด้วยค่ะอาจจะอยู่ทานด้วยไม่ได้ขอโทษด้วยนะคะหญิงสาวเอ่ยปากขอโทษ
เธอโกหกว่ามีรายงาน แต่จริงๆ เธอแค่ไม่อยากอยู่เป็นส่วนเกินเท่านั้น งั้นก็กลับดีๆล่ะ ไว้วันหลังค่อยมาทานข้าวด้วยกันก็ได้ครับ อาทิตย์พูดขึ้น ไม่เอา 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 พี่บัวอย่าเพิ่งไป เด็กน้อยเขย่าแขนพี่สาวรั้งไม่ให้ไปไหน ปล่อยพี่บัวไปเถอะครับจะจ๋ามาเล่นกับลุงก็ได้ มาเร็ว อาทิตย์พูดพร้อมกับยื่นมือออกไปหาเด็กน้อย ไม่เอา หนูอยากเล่นกับพี่บัวมากกว่าหือเด็กน้อยขี้งอแงร้องอ้ายโฮไม่อยากให้บัวไป หญิงสาทำอะไรไม่ถูก เธอโน้มตัวลงเช็ดน้ำตาให้เด็กน้อยทันทีเมื่อเห็นเช่นนั้น ไม่ร้องนะคะจ๊ะจ๋าพรุ่งนี้ก็เจอกันอีกนะ บัวพูดปลอบเด็กน้อยในขณะที่จ๊ะจ๋าน้ำตาไหลไม่หยุด บัว อยู่ก่อนไม่ได้หรอ มีแค่เธอนะที่จ๊ะจ๋าอยากอยู่ด้วยภูสิตาพูดขึ้นด้วยสายตาอ้อนวอนอยากให้บัวอยู่ต่อ เพราะเธอไม่รู้จะทำอย่างไรให้จ๊ะจ๋าหยุดร้องไห้ ในขณะที่อาทิตย์แสดงสีหน้าไม่พอใจออกมาเล็กน้อยจ๊ะจ๋าครับ ให้พี่บัวกลับเถอะลุงซื้อบาร์บี้มาให้หนูด้วยนะ ชายหนุ่มไม่ยอมแพ้เขาหยิบตุ๊กตาบาร์บี้ขึ้นมาเพื่อล่อเด็กน้อยไม่เอาพี่บัวโอเคงั้นพี่อยู่ก่อนก็ได้บัวอดสงสารเด็กน้อยไม่ได้เท่ายอมอยู่ต่อในที่สุดขอบใจนะบัวภูสิตาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงโล่งใจค่ะงั้นเรามาทานข้าวกันดีกว่าครับเสียเวลามาเยอะชายหนุ่มพูดกระแทกเสียงบัวได้ยินเช่นนั้นจึงตักข้าวให้กับทั้ง3 คนทันทีในขณะที่นั่งทานข้าวกันอยู่นั้นชายหนุ่มที่อยากจะอวดของฝากก็ได้เอาสร้อยเพชรราคาแพงเส้นหนึ่งขึ้นมายื่นให้ภูสิตาอะไรคะเธอถามด้วยความแปลกใจของขวัญไงครับเนื่องในโอกาสอะไรคะก็วันนี้เมื่อ5 ปีที่แล้วที่เราเจอกันครั้งแรกไงครับชายหนุ่มตอบกลับเสียงหวานจนทั้งจ๊ะจ๋าและบัวแทบจะกลืนข้าวไม่ลงขอบคุณนะคะคุณอาทิตย์แต่จริงๆไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้เธอยังคงไม่รับของเหมือนจะปฏิเสธด้วยความเกรงใจแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธโดยตรงถ้าคุณไม่รับผมคงเสียใจแย่เลยอาทิตย์พูดน้ำเสียงปนเศร้าแต่แววตากลับดูเจ้าเล่ห์ก็ได้ค่ะภูสิตาอกึกระกากเล็กน้อยก่อนจะรับของเอาไว้ด้วยความเกรงใจส่วนนี้ของน้องจ๊ะจ๋านะครับชายหนุ่มพูดพร้อมกับหยิบตุ๊กตาบาร์บี้ขึ้นมาจากถุงใบใหญ่ก่อนจะยื่นให้เด็กน้อยผ่านแน่บัวไปจนเธอหลบแทบไม่ทันจ๊ะจ๋าไม่แม้แต่จะหันไปมองดอกบัวเห็นดังนั้นจึงหันไปกระซิบกระซาข้างหูน้องจ๊ะจ๋าคะรับของหน่อยสิถ้าผู้ใหญ่ให้ของเราต้องรับและขอบคุณนะคะคนดีขอบคุณค่ะเด็กน้อยหันไปขอบคุณก่อนจะรับของจากอาทิตย์ด้วยความไม่เต็มใจเขาไม่พอใจกับพฤติกรรมนั้นเล็กน้อยแต่ก็เก็บอาการไว้ได้ขอบคุณนะคะคุณอาทิตย์ที่นึกถึงจ๊ะจ๋าตลอดเลยไม่อยากให้นึกถึงซะหน่อยเด็กน้อยบ่นพึมพำกับตัวเองแต่ทว่าทุกคนดันได้ยินจ๊ะจ๋าทำไมพูดแบบนี้ล่ะลูกแฮ่ไม่เป็นไรหรอกครับเธอคงพูดเล่นน่ะเราทานข้าวกันเถอะครับชายหนุ่มพูดให้คนเป็นแม่ใจเย็นลงก่อนจะทานข้าวกันต่อไปในระหว่างที่ทานข้าวกันอย่างเงียบๆอาทิตย์ที่เห็นจ๊ะจ๋าตักกับข้าวให้บัวส่วนภูสิตานั้นก็นั่งมองไปยิ้มไปกับทั้งคู่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินซะอย่างนั้นเขาจึงหาเรื่องคุยเพื่อทำลายบรรยากาศบัวเสียใจด้วยนะครับที่ร้านไม่ได้รับเลือกค่ะขอบคุณนะคะบัวขอบคุณด้วยความจริงใจก่อนที่ทั้ง3 คนจะก้มลงทานข้าวต่อในเวลาต่อมาแต่ชายหนุ่มก็ยังพูดไม่หยุดก็แบบนี้แหละมีตั้งหลายล้านนี่เนอะถ้าบัวเขาได้รับเลือกก็คงปาฏิหาริย์แล้วล่ะครับเขาหันมาพูดกับภูสิตาในประโยคหลังแต่น้ำเสียงจิกกัดบัวทานข้าวกันเถอะค่ะคุณอาทิตย์เย็นหมดแล้วภูสิตาได้ยินเช่นนั้นจึงรีบพูดตัดจบไปพร้อมกับมองหน้าบัวที่กำลังลดสายตาต่ำลงด้วยความเสียใจครับบัวเธอต้องกินเยอะๆหน่อยนะคงไม่มีโอกาสได้กินอาหารดีๆแบบนี้เท่าไหร่อาทิตย์พูดขึ้นน้ำเสียงเหมือนจะหวังดีแต่แฝงไปด้วยคำดูถูกค่ะบัวตอบตะกุกตะกักจ๊ะจ๋าเห็นท่าเริ่มไม่ดีเธอเลยตักปลาให้บัวตัวหนึ่งท่ามกลางสายตาขี้อิจฉาของชายหนุ่มนี่ค่ะพี่บัวตัวนี้ของพี่บัวคนเดียวเลยค่ะ
บัวตอบรับจ๋าด้วยความเอ็นดู ในขณะที่เธอเริ่มรู้สึกไม่ดีกับคำพูดของอาทิตย์ น้ำใสๆจากดวงตาก็เริ่มเคล้าคลึงอยู่ด้านใน คือหนูว่าหนูกลับก่อนดีกว่าค่ะคุณภูสิตากลัวว่าจะกลับไปทำรายงานไม่ทัน ยังไงมื้อนี้ขอบคุณมากนะคะ เธอพูดขึ้นด้วยใบหน้าคล้าวน้ำตา ก่อนจะลุกขึ้นเดินออกไปจากบ้านไปทันที พี่บัว พี่บัวจ๋าเรียกบัวให้กลับมา แต่เรียกเท่าไหร่ เธอก็ไม่ได้ยิน อ้าวบัว เดี๋ยวสิยังทานไม่เสร็จเลยภูสิตาตะโกนตามหลังบัวไป แต่บัวกลับเดินลับตาไปอย่างไว อย่ายื้อไว้เลยครับ เธอคงไม่ชินกับอาหารแบบนี้ เราทานกันต่อเถอะครับชายหนุ่มพูดขึ้น ใบหน้ายิ้มรารื่นภูสิตามั่งทานต่อ เธอรู้ดีว่าบัวคงรู้สึกแย่กับคำพูดของอาทิตย์ แต่ก็ไม่อยากพูดอะไรมาก เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหากับอาทิตย์อีก เธอแค่ไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็เท่านั้น ในขณะเดียวกันอาทิตย์นั่งทานข้าวด้วยความสบายใจ ส่วนจ๊ะก็นั่งเขี่ยกับข้าวไปมา เพราะเซ็งที่บัวต้องกลับไป ส่วนบัวนั้น เธอเรียกแท็กซี่กลับหอพัก พลางนึกถึงคำพูดของอาทิตย์ อยู่ดีๆ จากน้ำใสๆที่เคยเคล้าคลึงอยู่ในดวงตา กลับไหลออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัวเสียอย่างนั้น เป็นเพราะไม่เคยมีใครดูถูกเธอขนาดนี้มาก่อนคำพูดแบบนี้คิดว่าจะได้ยินแค่นิพาคนเดียวแล้วจบไปซะเอกสองคนนี้เหมือนกันเลย หรือเธอเองที่ไม่ดีอย่างเขาพูดจริงๆบัวนึกตัดพ้อในใจ ในวันเดียวกันนั้น เมื่ออาทิตย์ทานข้าวที่บ้านภูสิปาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้นั่งคุยกับเธอเรื่องงานต่อ วันจันทร์นี้ต้องคึกคักแน่เลยคุณว่าไหมครับ นั่นสินะคะใกล้จะถึงแล้วด้วยภูสิตาตอบหน้านิ่งคุณแน่ขาหนูขอเข้าห้องก่อนนะคะจ๋าขัดขึ้นในขณะที่ดื่มน้ำเสร็จเอ้าเดี๋ยวสิครับอยู่เล่นกับลุงก่อนสิชายหนุ่มพูดขึ้นในขณะที่จ๋าได้เดินหันหลังขึ้นห้องไปแล้วจ๋าเป็นแบบนี้ตลอดละค่ะอย่าถือเธอเลยนะคะหญิงสาวผู้เป็นแม่แก้ตัวแทนลูกสาวแต่ผมเห็นกับบัวนี่เล่นกันสนุกเชียวครับอย่างกับคนละคนผมน่าน้อยใจนะเขาพูดด้วยน้ำเสียงน้อยใจคงเป็นผู้หญิงด้วยกันละมั้งคะเลยสนิทกันง่ายหน่อยแล้วที่โรงเรียนจ๊ะมีเพื่อนบ้างหรือยังครับยังเลยค่ะแต่ยังดีที่เธอไม่มีปัญหาอะไรดีแล้วล่ะครับอาทิตย์พูดในขณะที่เขากำลังลุกขึ้นจะกลับแล้วล่ะคะหญิงสาวลุกขึ้นตามครับนี่ก็ใกล้ค่ำแล้วผมกลับก่อนดีกว่าคุณจะได้พักผ่อนโอเคค่ะขับรถดีๆนะคะทันทีที่ภูสิตาพูดจบเธอก็ออกไปส่งชายหนุ่มหน้าบ้านก่อนที่เขาจะขับรถออกไปในที่สุดหลังจากนั้นภูสิตาก็กลับเข้าบ้านพร้อมทั้งตรงไปยังห้องทำงานของเธอจัดการเอกสารไปสักพักจึงหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อดูเวลาก่อนจะหยิบรีโมทขึ้นมาเพื่อเปิดข่าวในทีวีเธอเจอข่าวรายงานเรื่องร้านค้าช่องหนึ่งที่ได้รับคัดเลือกทั้ง5ร้านจึงนึกถึงบัวขึ้นมาบัวต้องเสียใจมากแน่ๆไหนจะสิ่งที่อาทิตย์พูดทำร้ายจิตใจแบบไม่ได้ต้องใจอีกหญิงสาวพูดกับตัวเองทันใดนั้นเธอหยิบมือถือขึ้นมาพร้อมทั้งกดเข้าไปยังกล่องข้อความของอีกคนบัวนอนหรือยังทั้งฝั่งบัวที่เพิ่งจะหลับไปเธอตกใจตื่นขึ้นเพราะเสียงแจ้งเตือนในมือถือก่อนจะเห็นว่าภูสิตาเป็นคนส่งข้อความมาจึงคิดว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะปกติภูสิตาไม่เคยส่งข้อความมาในเวลานี้นอกจากเรื่องจ๋าบัวปัดหน้าจอไปยังปุ่มกดเบอร์โทรเพื่อโทรหาหญิงสาวทันทีหนูเห็นคุณทักมามีอะไรหรือเปล่าคะน้องจ๋าเป็นอะไรหรือเปล่าบัวถามปลายสายด้วยน้ำเสียงตกใจโทรมาเลยเหรอเนี่ยไม่มีอะไรหรอกฉันแค่จะโทรมาขอโทษแทนคุณอาทิตย์เรื่องวันนี้น่ะอ๋อเรื่องแค่นี้เองบัวถอนหายใจด้วยความโล่งใจนี่ละเมอหรือเปล่าน่ะปลายสายกลั้วขำในลำคอกึ่งค่ะหนูคิดว่าน้องจ๋าเป็นอะไรซะอีกเพราะดูวันนี้น้องอารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยบัวตอบกลับพร้อมกับล้มตัวลงนอนต่อเธ
อแนบหูโทรศัพท์ไว้นี่ห่วงจ๋าขนาดนั้นเลยเหรอปลายสายถามอย่างแปลกใจห่วงสิคะตอนนี้จ๋าก็เหมือนน้องสาวหนูไปแล้วขอบใจเธอมากนะรู้แบบนี้ฉันก็ยิ่งอุ่นใจค่ะบัวแอบยิ้มเบาๆไม่ได้ยินเช่นนั้นส่วนเรื่องวันนี้ที่คุณอาทิตย์เขาพูดภูสิตาพูดตะกุกตะกักเหมือนอยากจะบอกอะไรบางอย่างเรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอกค่ะตอนแรกก็มีเสียใจบ้างแต่ตอนนี้ไม่ได้เก็บมาคิดแล้วล่ะค่ะบัวพูดแทรกขึ้นด้วยความจริงใจเธอนี่เก่งจังที่ไม่คิดมากกับอะไรแบบนี้จริงๆก็คิดนะคะแต่เหมือนจะไม่มีเวลาให้คิดมากกว่ามัวแต่คิดอะไรอยู่ล่ะปลายสายถามด้วยความอยากรู้ก็คิดเรื่องขายของนะคะเธอคงเสียใจมากปลายสายลดเสียงเบาลงเสียใจแค่วันแรกเองค่ะตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะขายอะไรเพิ่มมากกว่าบัวพูดด้วยน้ำเสียงครุ่นคิดบางอย่างซิกเนเจอร์ของเธอคือดอกบัวเชื่อมใช่ไหมล่ะฉันว่าลองทำดอกบัวกะทิด้วยดีมะก็ดีนะคะเผื่อมีใครชอบแบบกะทิบ้างบัวตอบกลับปลายสายด้วยน้ำเสียงแปลกใจถ้าลองทำแล้วเอามาให้ฉันชิมดูนะปลายสายพูดน้ำเสียงหยอกเย้าเล่นได้แน่นอนค่ะบัวตอบกลับด้วยความดีใจงั้นเธอนอนต่อเถอะค่ะฝันดีคะคุณภูสิตาสิ้นสุดบทสนทนาทั้งคู่ก็วางสายกันไปบัวดีใจมากที่ภูสิตาห่วงความรู้สึกเธอหากแต่เมื่อเจอกันครั้งแรกดูเหมือนจะน่ากลัวอยู่หน่อยๆแต่พอได้มารู้จักกันเขากลับเป็นคนที่ใจดีสุดๆซิอย่างนั้นคืนนี้บัวคงสบายใจขึ้นพร้อมทั้งนอนหลับฝันดีไปอีกคืนส่วนด้านภูสิตาเธอเองก็รู้สึกปลื้มใจไม่น้อยที่บัวห่วงลูกสาวของเธอขนาดนี้เรื่องวันนี้ทำให้เธอเห็นว่าบัวเป็นคนที่จริงใจใช้ได้เช่นกันเช้าวันหนึ่งบัวตื่นแต่เช้าเพื่ออาบน้ำแต่งตัวไปเรียนในคลาสพิเศษที่ต้องเรียนกับรุ่นน้องของเธอคือสปายและขวัญเมื่อมาถึงมหาวิทยาลัยเธอเข้าห้องเรียนไปก่อนที่จะนั่งฟังอาจารย์สอนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นที่บัวตื่นก่อนอาจารย์จะพูดเรื่องข้อสอบสปายกระซิบปลุกบัวที่นั่งอยู่ข้างๆฮะเจ้าตัวอุทานออกมาอย่างงงเงียนี่สปายแกปล่อยพี่เขาหลับไปเถอะคงง่วงมากน่ะไปทำอะไรมาเนี่ยขวัญพูดแซวรุ่นพี่นี่ข้างหลังน่ะถ้าจะคุยไปข้างนอกนะคนอื่นจะเรียนกันทั้ง3คนโดนอาจารย์ดุเสียงดังสนั่นจนเหล่านักศึกษาคนอื่นๆหันมองเป็นสายตาเดียวกันทำให้บัวตาตื่นทันทีนั่นไงเป็นไงล่ะขวัญหันไปกระซิบกับเพื่อนสนิทตื่นแล้วเนี่ยบัวที่นั่งอยู่ตรงกลางพูดขึ้นด้วยเสียงงงเงียจากนั้นทั้ง3ก็นั่งฟังอาจารย์สอนจนจบถึงแม้บัวจะสับประงกบ้างก็ตามทันทีที่อาจารย์บอกเลิกคลาสเมื่อสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วในระหว่างที่บัวกำลังเก็บกระเป๋าเพื่อไปขายของต่อสปายก็ถามขึ้นพี่บัววันนี้พี่พูดอะไรกับกัสมันหรือเปล่าเห็นมันฟูมฟายหนักเลยสปายหันมาถามด้วยความอยากรู้พูดอะไรอ่ะบัวถามด้วยความแปลกใจในขณะที่เก็บชีสใส่กระเป๋าไปด้วยก็หนูถามตรงๆเลยละกันพี่คิดยังไงกับกัสมันน่ะสปายถามขึ้นด้วยน้ำเสียงลังเลปนเกรงใจในขณะที่ขวัญก็เริ่มสนใจมาฟังด้วยนั่นดิพี่บัวกัสมันจีบพี่มาสักพักแล้วนะไม่สนใจมันบ้างหรอขวัญถามตรงๆนี่ก็ถามตรงไปสปายพูดประชดเพื่อนจีบอะไรกันล่ะพี่ไม่ได้คิดกับกัสแบบนั้นหรอกอีกอย่างตอนนี้พี่ไม่มีเวลาคิดเรื่องนี้ด้วยบัวตอบตามความจริงสงสารกัสจึงตริงขวัญพูดเสียงสูงเดี๋ยวกัสเขาคงเจอคนที่เขารักและรักเขาเองแหละหญิงสาวรุ่นพี่พูดปลอบใจสปายในขณะที่เจ้าตัวหน้าหงอยไปแล้วหนูก็หวังอย่างนั้นนะพี่แล้วนี่พี่จะไปเลยเหรอจ้ะพี่ไปแล้วนะไว้เจอกันบัวตอบกลับพร้อมกับเดินออกจากห้องเรียนทันทีถึงแม้ว่าสปายกับขวัญจะอยากให้บัวคบกับออกัสแค่ไหนแต่เธอเองก็ยังคิดว่าชายหนุ่มรุ่นน้องผู้อ่อนโยนนั้นยังสามารถเจออะไรได้อีกเยอะแยะโดยเฉพาะเรื่องความรักเขายังเด็กมากสำหรับบัวเธอจึงมองเขาเป็นเพียงน้องชายมาตลอดตั้งแต่ที่รู้จักกัน